หลายร้อยปีมาแล้วกะลาสีเรือจำนวนมากเล่าเรื่องเดียวกันมีบางอย่างอยู่ใต้มหาสมุทรมันมีหนวดยาวเหมือนเชือกใหญ่กว่าเรือและมันดึงทุกอย่างลงไปในความมืดพวกเขาเรียกมันว่าคราเกนแล้วโลกก็หัวเราะเป็นเวลากว่า250ปีถ้าคุณดูคลิปก่อนหน้าของเราคุณรู้จักคราเกนแล้วสัตว์ในตำนานของกะลาสีนอร์วีเจียนที่อ้างว่ามีหนวดยาวพันรอบเรือและดึงลงไปในความลึกแต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงตำนานวันนี้เราจะพูดถึงคดีครับคดีที่ว่าสิ่งที่โลกหัวเราะเยาะมา2 ศตวรรษครึ่งอาจไม่ได้เป็นแค่จินตนาการของคนเมาเหล้าบนเรือปี 1752 บิชอปเอริก พอนทพิดานนักธรรมชาติวิทยาชาวเดนมาร์กรวบรวมคำให้การของชาวประมงนอร์วีเจียนหลายร้อยคนไว้ในหนังสือ The Natural History of Norway เขาอธิบายคราเกนว่าใหญ่จนกะลาสีเข้าใจผิดว่ามันคือเกาะและเมื่อมันดำลงไปวังวนน้ำที่เกิดขึ้นสามารถดูดเรือทั้งลำได้คาร์ล ลินนีอุสนักวิทยาศาสตร์ผู้วางรากฐานการจำแนกสิ่งมีชีวิตเคยจัดประเภทคราเกนเข้าไปในระบบแท็กโซโนมีชั่วคราวแล้วก็ตัดออกเพราะไม่มีหลักฐานเพียงพอคราเกนถูกจัดไว้ในหมวดเดียวกับมังกรและสัตว์ประหลาดในนิทานสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Unknown Files ตลอดหลายร้อยปีมีคนพยายามพิสูจน์ว่าคราเกนมีอยู่จริงและทุกครั้งโลกวิทยาศาสตร์ปฏิเสธปี 1801 นักธรรมชาติวิทยาฝรั่งเศสชื่อเพียร์ เดนิส เดอมอนฟอร์ดวาดภาพปลาหมึกยักษ์กำลังโจมตีเรือใบและอ้างว่ามันอ้างอิงจากคำให้การของกะลาสีหลายสิบคนโลกวิชาการปฏิเสธทันทีและมอนฟอร์ดสูญเสียชื่อเสียงทั้งหมดเขาเสียชีวิตในความยากจนที่ปารีสแต่แล้วหลักฐานก็เริ่มโผล่ขึ้นมาทีละชิ้นปี 1861 เรือรบฝรั่งเศสชื่ออเล็กตันกำลังแล่นผ่านหมู่เกาะแคนารีเมื่อลูกเรือเห็นบางสิ่งในน้ำมันมีลำตัวสีแดงปนม่วงมีหนวดยาวหลายเส้นและมันใหญ่มากลูกเรือพยายามจับมันแต่ทำได้แค่ตัดหนวดส่วนหนึ่งขึ้นมาได้ก่อนที่มันจะดิ่งหายลงไปกัปตันเขียนรายงานส่งถึงสถาบันวิทยาศาสตร์ฝรั่งเศสสถาบันอ่านแล้วก็ปฏิเสธแต่หนวดนั้นอยู่บนเรือเป็นหลักฐานจริงต่อจากนั้นหลักฐานชิ้นเล็กชิ้นน้อยเริ่มโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับวาฬสเปิร์มที่ถูกล่าขึ้นมาพบเนื้อเยื่อแปลกในกระเพาะเมื่อวิเคราะห์พบว่าเป็นส่วนหนึ่งของปลาหมึกขนาดใหญ่มากจากนั้นก็พบจะงอยปากที่ใหญ่กว่าหัวมนุษย์ในกระเพาะวาฬหลายสิบตัวแล้วก็มีรอยบนตัววาฬรอยวงกลมขนาดใหญ่เรียงเป็นแถวเหมือนรอยดูดบางรอยกว้างกว่า40เซนติเมตรสัตว์ที่ฝากรอยนั้นไว้ต้องมีถ้วยดูดขนาดนั้นซึ่งหมายความว่ามันต้องใหญ่มากนักวิทยาศาสตร์รู้แล้วว่ามีบางสิ่งอยู่ที่นั่นแต่ยังไม่มีใครเคยเห็นมันมีชีวิตอยู่ในทะเลลึกไม่มีใครสักคนเดียวในประวัติศาสตร์จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งในปี 2004 ซูเนมิ คูโบเดรานักสัตววิทยาจากพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติญี่ปุ่นใช้เวลา3 ปีพยายามทำสิ่งที่ทุกคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้เขาและทีมติดตั้งกล้องดิจิตอลพร้อมระบบแฟลชทุก30 วินาทีไว้กับสายยาวกว่า900 เมตรแล้วหย่อนลงไปในมหาสมุทรแปซิฟิกใกล้หมู่เกาะโบนินทางใต้ของโตเกียวเขาใช้เส้นทางของวาฬสเปิร์มเป็นแนวทางตั้งข้อสังเกตว่าถ้าวาฬดำน้ำลึกลงไปในทิศทางนั้นมีบางอย่างน่าสนใจอยู่ที่นั่นวันที่30 กันยายน 2004 กล้องบันทึกภาพบางสิ่งที่ระดับความลึก900 เมตรสัตว์สีม่วงแดงมีหนวดพุ่งเข้าหาเหยื่อล่ออย่างรวดเร็วดวงตากลมขนาดใหญ่จ้องตรงมายังกล้องมันดิ้นอยู่กับสายนั้นนานกว่า4 ชั่วโมงดึงแรงจนหนวด1 เส้นขาดติดสายขึ้นมาและเมื่อคูโบเดรายกหนวดนั้นขึ้นมาบนเรือมันยังดูดมือเขาอยู่แรนดี้ โคเชวานักชีววิทยาทะเลจาก Monterey Bay Aquarium พูดหลังจากเห็นภาพว่านั่นคือการบันทึกภาพสัตว์ประหลาดทะเลจริงๆครับ250 ปีหลังจากที่โลกหัวเราะคราเกนมีอยู่จริงสัตว์ที่คูโบเดราถ่ายภาพได้ชื่อ Architeuthis dux ครับปลาหมึกยักษ์ในทางวิทยาศาสตร์ใหญ่ที่สุดที่เคยพบยาวกว่า13 เมตรและหนักเกือบ1 ตันมี8 แขนและ2 หนวดที่ยาวกว่าปลายหนวดมีถ้วยดูดที่มีฟันเล็กๆรอบขอบไม่ใช่แค่ดูดแต่ยังตะขอเข้ากับเหยื่อด้วยแต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือดวงตาครับดวงตาของมันมีเส้นผ่าศูนย์กลางได้ถึง27 เซนติเมตรใหญ่กว่าจานข้าวเป็นดวงตาที่ใหญ่ที่สุดของสัตว์ที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน
ถูกออกแบบมาเพื่อจับแสงในความมืดสนิทของทะเลลึกมันมองเห็นได้ในที่ที่ไม่ควรมีอะไรมองเห็นและมันล่าในทะเลลึกครับรอยดูดขนาด40 เซนติเมตรบนตัววาฬสเปิร์มเล่าเรื่องการต่อสู้ในความมืดหลายพันเมตรใต้น้ำที่เกิดขึ้นจริงระหว่างปลาหมึกยักษ์กับวาฬที่ใหญ่กว่ามันหลายเท่าปี 2006 คูโบเดรากลับไปอีกครั้งและถ่ายวิดีโอได้เป็นครั้งแรกปี 2012 ทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาติลงไปในยานดำน้ำพร้อมกล้องอินฟราเรดในความมืดสนิทและถ่ายวิดีโอปลาหมึกยักษ์ในทะเลลึกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์คูโบเดราอธิบายว่าถ้าคุณเข้าไปพร้อมเสียงดังและแสงสว่างจ้ามันจะไม่มาเลยเราจึงนั่งอยู่ในความมืดสนิทใช้แสงอินฟราเรดที่แม้แต่ตามนุษย์ก็มองไม่เห็นแล้วรอให้มันเข้ามาหาเองมันรู้ว่าถูกมองอยู่ครับแล้วคราเก้นล่ะปลาหมึกยักษ์คือคราเก้นตัวจริงหรือเปล่าคำตอบคือไม่มีสัตว์ตัวไหนที่ใหญ่พอจะดูดเรือทั้งลำลงไปได้ครับคราเก้นในตำนานนั้นเกินจริงแต่ในยุคที่ไม่มีโซนาร์ไม่มีกล้องไม่มีเรือดำน้ำกะลาสีที่เจอปลาหมึกขนาด10 เมตรโผล่ขึ้นมาข้างเรือในคืนมืดสนิทจะบรรยายมันอย่างไรได้ดีกว่าคำว่าสัตว์ประหลาดพอนโทพิดันบันทึกคำให้การไว้ตั้งแต่ปี 1752 โลกวิทยาศาสตร์หัวเราะอยู่กว่า 250 ปีจนกระทั่งคูโบเดราถ่ายภาพมันได้สิ่งที่มนุษย์เคยคิดว่าเป็นตำนานกลับมีอยู่จริงและนั่นทำให้ผมนึกถึงสิ่งที่เราพูดถึงในมาริอานาเทรนช์ในคลิปที่แล้วในมหาสมุทรที่เราสำรวจไปยังน้อยกว่า 20% ในความลึกกว่า 10,000 เมตรที่ไม่เคยมีแสงใดส่องถึงยังมีอะไรอีกบ้างที่ตอนนี้เรากำลังหัวเราะเยาะอยู่แล้วสักวันหนึ่งมันอาจจะโผล่ขึ้นมาพิสูจน์ว่าเราผิดเหมือนที่ปลาหมึกยักษ์ทำมาแล้วถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดแฟ้มลับที่เราจะเปิดในตอนต่อไปขอบคุณที่ดูจนจบครับแล้วเจอกันที่ Unknown Files